บรรยากาศเดินทางนะคะว่าเราจะเดินทางกันแล้วนะคะอยู่ที่สนามบินเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้อยากเพื่อนๆจะถ่ายเลยนะคะจะมีคู่มือบอกว่าเวลาเกิดภัยอะไรต่างๆให้ทำยังไงบ้างขั้นตอนนะมีขั้นตอนอะไรบ้างนี่มีถุงลมก็ ภาษาเวียดนามล้วนๆเลยค่ะจ้า ใช้นี่แล้วก็มีจุดต่างข้างในก็มีคู่มือบอกนี่เวลาเครื่องแลนดิ้งขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเปิดไว้อะไรไม่ต้องปิดเนี่ยต้องปิดไว้นะข้อห้ามเลยปิดไว้เปิดแบบเครื่องบินนะง่ายจบนี่ก็เอนตัวได้ แต่เขาไม่ได้ห้ามกล้องนะ นี่ห้ามกล้อง ไม่เป็นไร Seen so many places สรุปแล้วข้างนอกน่าจะร้อนนะคะเสียแต้มเลย5 แถมเราจะไปหาแม่กันนะคะเราพูดไทยได้ชัดเจนเลยพี่ไม่มีคนไทยแม่มาหน่อย Red Tetons in Wyoming ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะอันนี้คือแม่หมู Kentucky and Tennessee มันจะสนุกตรงไหนเนี่ยเราจะแม่รอจนเหนื่อยเลยแม่รอเหนื่อยมากเลยเนี่ย แม่หายของ อันนี้จะเป็นแบบว่าฝั่งหัวหน้ารีบฝั่งหัวหน้าไม่จะฝากรีบเก็บแล้วมาฝาก No matter how far I travel I'll always find my way back home When I start to feel my life unravel I know I'm not alone วันนี้ก็ถึงห้องแล้วนะคะก็อยู่กับแม่นะคะตอนนี้แม่กำลังกินข้าวรีวิวทำกับข้าวหมูปิ้งนั่นเองนะคะบรรยากาศดีมากพี่ล็อกนะแม่พี่ล็อกอยากมาด้วยนะคะตอนนี้ก็อยู่กับไข่สบายเลยค่ะ แม่ใช่ สบายไหมคะว้าวบรรยากาศดีมากค่ะอันนี้คือเราจะมาเข้าห้องนอนกันนะคะอันนี้แม่อยู่ที่อีโก้พาร์คนะคะคืออีโก้พาร์คอยู่ชั้น 12A นั่นคือชั้น 13แต่ที่นี่เขาเรียกว่า 12A นี่คือบรรยากาศข้างนอกคือนี่ค่ะของวันแรกคือโอเคมากเลยค่ะเดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมาหาให้ดูอีกทีกันนะคะตอนนี้ไปขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะบ๊ายบาย Been a long time traveling Rolling on from town to town I've seen so many places Still don't know where I'm bound No matter หมดนะ คิดแองคิด ทำกินมันมากน้ำมันยี่ห้อลาเวีย อ๋อเท่าไหร่นะแม่รวมเป็นเท่าไหร่ของไทยจำไม่ได้200,000เอา764หารนะคะทุกคนวันนี้หมดไปเท่าไหร่คะ200,000ดอง200,000ดองไม่ใช่200,000 บาทไทยนะทุกคน